ทุกท่านเข้าสู่ไปที่ชาแนลจ้ากับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่รวบตึงเอาจะบอกว่าอะไรดีซีซั่นหนึ่งไหมที่เพิ่งจบไปมาบวกกับซีซั่น2ที่กำลังจะมาเพราะว่าเรากำลังจะทำ Official Trailer นะครับมีสติหน่อยคุณทีกับมีสติแล้วลูกพีชอันเนี้ยพี่ดูแล้วมีสติหน่อยคุณทีแต่ว่าพี่อยากจะชวนทุกคนไปดูด้วยว่ามันสนุกขนาดไหนแล้วเราทำไมเราถึงแบบควรจะทำซีซั่น2โอเคไหมอุ้ยควรจะทำซีซั่น2นี่เทรลเลอร์หรือว่าทางก็เดี๋ยวดูก่อนว่าแบบว่าเสียงตอบรับอย่างไรนึกออกมาถ้าเสียงตอบรับแบบว่าน้องมาพี่คะหนูอยากเห็นพี่แบบทำรีแอคอะไรอย่างเงี้ยปอนพูวินอย่างเงี้ยวิลเลียมเอสอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่แรงผลักดันของทุกคนละกันนะจ๊ะเป็นไงแต่ว่าแรงผลักดันที่สามารถทุกคนทำได้เช่นกันก็คือการสนับสนุนพวกเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนแล้วก็โอนเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงนะครับหรือการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์เช่นกันนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็ดู3คนนี้จริงๆเรามี4คนนะแต่ว่าพอดีพี่ออฟยังติดภารกิจอยู่เอาอย่างนี้เราชวนทุกคนมาดูก่อนแล้วถ้าสมมติทุกคนดูแล้วรู้สึกแบบว่าเราเป็นแรงสนับสนุนให้ปอนพูวินได้วิลเลียมเอสได้หรือว่าใครๆในเรื่องนี้ได้ก็มาคอมเมนต์กันละกันนะจ๊ะเอาล่ะไปดูซีซั่น1กันก่อนกับ Official Trailer มีสติหน่อยคุณทีโอเคไหมโอเคถ้างั้นไปกันจ้ารอสัญญาณเดี๋ยวไปพร้อมกันสัญญาณโอเคมาหล่อนะพูวินอ่ะหล่อตัวเป็นหนุ่มแล้วอ่ะมึงตัวเป็นหนุ่มทำไมอ่ะสันตากันน่ารักคืนนี้เจ้านายผมอยากนอนกับคุณร้านพี่พีทคนอย่างฉันไม่มีอะไรที่อยากได้แล้วไม่ได้คุณควรจะให้เกียรติเขาไม่ใช่ทำแบบนี้เธอกำลังสั่งสอนฉันธุรกิจเชียร์ลีแค่เดินเฉียดยังเสียวสนองว่าห่างได้ห่างนะพี่พีทสั่งสอนฉันในแบบคนนั้นฉันต้องเข้าหายังไงเริ่มจากซื้อของไหมรถสักคันเป็นยังไงคุณจะบ้าเหรอแค่ช่อดอกไม้เล็กๆสักช่อผมว่าแค่นี้หลังก็ชอบแล้วเธอล่ะชอบอะไรแค่คำขอบคุณแค่นั้นพอแล้วครับถ้าคุณเข้าใกล้ฉันมากกว่านี้อีกนิดคุณจะได้ยินเสียงหัวใจฉันดังเป็นชื่อคุณนั่นมันเสียงอะไรกันเชี่ยขอให้มีความสุขกับการพักผ่อนอันแสนสงบนี้แต่งตัวโป๊มากใครต่อใครเห็นหมดแล้วเนี่ยไม่เหมือนในใจของฉันจะทำให้ความเจ็บปวดที่เธอเผชิญอยู่ทุเลาลงดูละครมากไปปะวะเดี๋ยวผมไปก่อนนะคุณผมต้องขับรถอีกหลาย10 โล Private Jet ของฉันสามารถมาที่นี่ได้ภายใน30 นาทีคุณเป็นใครวะฉันเสนอตัวให้ขนาดนี้แล้วข้าปฏิเสธระวังจะเสียใจไปตลอดชีวิตล่ะละครเรื่องไหนวันเนี้ย มีอะไรอีกที่เงินคุณดีซื้อไม่ได้หรอคงจะเป็นครอบครัวแล้วก็ความรักอะครับ So you finally come asking for my permission and if I say no will you break up with him No I won't The XPK ใช่เธอกลัวเหรอกลัวผมโตมากับกล้องนะคุณไม่ได้เป็นมาเฟียแบบคุณโตมากับปืนฉันก็แค่คนที่ขี้เหงาไม่เคยได้รักใครไม่รู้เลยว่าความรักเป็นอย่างไรมันคงจะดีถ้าคนทีได้มีคนทีให้เขาได้แวะมามีความสุขบ้างมันก็จะดีมากๆเลยครับแค่คนขี้เหงาที่ต้องการใครสักคนคงเชียวนะทำให้คนอื่นบ่อยใช่ไหมจำมาจากในละครเรื่องนี้ไม่เหมือนกับที่คุณเคยดูหรอกระวังตัวไว้เถอะเดี๋ยวจะโดนขยี้ให้แหลกของทุกชิ้นของฉันจะมีชื่อฉันสลักไว้เสมอเฮ้ยเธอเป็นคนของฉันใครหน้าไหนก็ไม่มีสิทธิ์มารังแกคนของฉันทั้งนั้นช่วงนี้เนี่ยคนที่ทำให้ใจมันรู้สึกมันสั่นมันหวั่นไหวก็คงจะพอมีสินะไม่มีนะไม่มีหวั่นไหวสักนิดเลยเหรอคุณจะให้ผมเอาเวลาที่ไหนไปหวั่นไหวกับใครวันๆก็เจอแต่คุณ
มีสติหน่อยคุณพี่ Oh just me and you ชอบ น่ารักนะน่ารักมากคือแบบโอ้โหตอนแรกคือแบบอะไรอีคุณคิมเวียดไปไหนอะไรเงี้ย หลังๆคือหลงรักคุณทีไปแบบไปใหญ่ไปโตมากไปใหญ่ไปโตมาก จนกระทั่งกระแสมันดีมากป๊อปทั่วโลกนะทั่วโลกเขาก็เลยรีบทำเวอร์ชันซีซั่น 2จ้านั่นก็คือมีสติหน่อยลูกพีช ลูกพีชก็คือ ลูกพีชก็คือน้องภูวินไง อ่า ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่า Official Trailer ไป ที่เขา ไปดูนะ มีสติหน่อยลูกพีชที่เขาจะมาต่อเนื่องกันเนี่ยมันเป็นยังไง อรุณสวัสดิ์นะ คนดื้อ เป็นแฟน เท กัน ด แล้ว ดี้กับหมอ น่ารัก ทุกใบ แล้วมาใช้อมพี่หนุนยามฝันแทนงั้นเหรอ รอบแต่งงาน 9,687,960 วินาทีเวียนมาบรรจบ ไม่มีวินาทีไหนเลย ที่เธอจะไม่มีผลต่อใจพี่ พี่เคียร์จะว่าไงถ้าผมจะกลับไปทำงาน หมาป่าที่เคยเดียวดายมันเพิ่งได้ลองลิ้มรสความหวานของน้ำผึ้งแค่6 เดือนเองนะ ตั้ง 6 เดือนต่างหากสารภาพกับคุณพี่ไปตาม ขนาดเจมส์เองก็ยังเป็นที จะไม่ไหว เลยปะ เมื่อไหร่จะกลับมาเป็นแบบให้พี่ถ่ายผมก็มาคืนครับ นี่เพอร์ซันต้า ต้องให้สลักชื่อของพี่ลงบนกล่อง คนใหม่ เธอด้วย แล้วเหรอ ดีไหม จะได้ไม่มีใครริอ่านเข้ามายุ่ง ทั้งหมดของผม โอ้โห เป็นของพี่อยู่แล้ว คลั่งรักขนาดนี้ได้ยังไงลูกพีชนั่นมันบทพี่ หมดเวลาสนุกไหมลูก ได้กำหนดการประชุมใหญ่มาแล้วนะครับทายาทอันดับที่ 2 จะขึ้นมารับตำแหน่งผู้นำสูงสุดก็ต่อเมื่อทายาทอันดับที่ 1 เสียชีวิต หรือไม่ก็อะไรครับ ก็ไร้ความสามารถ จะทำแบบนี้ในที่ของฉันอีก ถ้าผมไม่ฆ่าคนที่ต้องตายอาจจะเป็นพี่ ฉันห่วงงานอารมณ์ ผู้ช่วยคนใหม่น่าจะมาถึงแล้วครับ เรื่องที่ถือมาอยู่วางลง และให้ผมช่วยถือได้เหมือนกันนะ ถ้ารู้ว่าจะต้องมีวันนี้จะไม่รับ ถ้าไม่ใช่คุณโนมก็ต้องเป็นพี่เคียนใช่ไหม ทำเป็นเข้ม สุดท้ายเธอก็ไม่อยากหาพี่เหมือนกันนั่นแหละ ผมไม่ชินกับการเห็นพี่เคียนอยู่ใกล้คนอื่นแบบนั้น ชอบจัง ชอบอะไร ชอบให้ลูกพีชหึง แล้วนะหรือไม่เนาะพอละ ยุดน้องสาวแฟนฉัน ต่อให้เกลือจะหวานหรือน้ำตาลจะเปรี้ยว ผมก็ไม่มีวันหยุดรักพี่เคียนนะ ไม่เห็นต้องทำเพื่อกันขนาดนี้เลยสวยว่ะ ก็เพราะว่าพี่มีสติแล้วไงล่ะลูกพีช เก่งมาก ครูดีครับ สามีต่างหาก อุ้ย สามีตีตรา น่ารักน่ารัก เรื่องของเรื่องนะคือคุณทีอ่ะนางโตมากับละครอย่านึกออกปะ อืม แล้วนางไม่ได้เอาคำพูดกับละครมาพูดนึกออกไหมป๊อปไปจูบคนไปจีบลูกพีชก็จะเอาแบบดิ้งของนั่นนี้นู่นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน เอา เป็น วิธี มีม การที่เห็นในละครมาจีบ ในละครมา ใช่ไหม แล้วแม้กระทั่งวอร์ดดิ้งด้วยนึกออกไหมคือมันคือแบบว่ามันสนุกแบบสนุกมากฉันดูละครมาหลายเรื่องมากแล้วคราวที่แล้วอ่ะเขามีแม้กระทั่งแบบว่าเหมือนทำละครเวทีด้วยนะสนุกแบบพอสุดๆน่ารักมากสวยมากดีมากออกมาดีทุกอย่างเซตติ้งเพอร์เฟกเสื้อผ้าเนี้ยบแล้วก็แบบออกมาแบบโอ้โหคือมันเป็นแบบชิ้นโบแดงอีกเรื่องหนึ่งผลงานของการกำกับโดยคุณเอ็กซ์ค่ะ อืม เออ มี ซึ่ง ห แบ น้า บ สไตล์คุ้น บอส ๆ ใหญ่ นะ บอสใหญ่ เอ คนหนึ่ง บอสเอ็กของเรานี่เอง ซึ่ง บอสเอ็ก เนียบกิฟแล้วก็แบบหูโลเคชั่นทอล์กนะ มุมกล้องทอล์ก อืม ดูแบบว่า อืม ดูวิธีการถ่ายทอดแบบว่ามุมกล้องการตัดต่อของการเล่าเรื่องอันเนี้ยพี่ก็นึก ใช่ พี่ว่าแบบว่า อืม อันเนี้ย ดีจังหวะคลีนมาก อืม อ่ะ คัดแบบไม่ได้ต้อง คัด clean เนียนแต่คัด clean คลีนแบบจังหวะที่ควรต้องคัด อืม แล้วมันทำให้ขำอ่ะ ให้แบ็กกราวด์แล้ว คราวนี้ก็ อืม ถึงแบบว่า เชิญจ้ะเอาพินหนึ่ง ไม่ต้อง ละ พูดอะไรค่ะ แอคซีรีส์เลยค่ะ อุ้ยแรงมาก แรงมากเลยดูหน้าเนี่ย หล่อเอางี้เลยใช่ไหม เออ เอางี้เลย ชอ จ บบ ชอบ ค่ะ ชอบ ปิด จ คลิ ริ ป ง ค่ะ ๆด็อก ชอบ เตอ เป็น ร์ การรีแอคทันทีอะไรอย่างเงี้ย ชอบเพราะว่าไปแอบดูแป๊บๆมาของซีซั่นหนึ่งนะไม่ได้ดูทั้งหมด แต่ว่ามีหลายคนบอกว่าให้ไปดูนะสนุกมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ชอบเหมือนที่พี่ปอนเนี่ยเพราะว่าเราโตกับละครหลังข่าวเหมือนกันแหละเราก็เป็นคุณทีในอีกเวอร์ชันหนึ่งเพราะว่าพอเขาไปไอสิ่งที่เขาชอบอะคำพูดที่เขาพูดอะเราได้ยินมาในละครที่เราดูตอนเด็กๆอะทันหมดเลย มันก็ยิ่งสนุกยิ่งขำเข้าไปใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอินเรามีส่วนร่วมกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เห็นการเติบโตทางด้านการแสดงของปอนแล้วก็ภูวิน เพราะว่าเรื่องที่เราเคยดูน้องแบบว่าอ่ะ VR ใช่ไหมแต่ว่าที่VR นี่เราไม่ได้รีแอค ก่ จ อน นถึ ห ง น้า สุด นั้นเรื่อง จ แร น ก สุ เรา ดท้าย ทำตาบนฟ้า ตาเป็นฟ้าใช่ปันฟ้าเรื่องแรกเลยที่เขาแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มีสัมภาษณ์ด้ว ป ย อน นะ ถูกต้องไปดูได้ป้ายมีสัมภาษณ์น้องปอนกับภูวินด้วยปอนหล่อมากหล่อ จริง มากๆโตเป็นหนุ่ม ภูวินก็ เป็น หล่อ ผู้ มา แล้ ก วภูวิน อื ก็หล่อ ม มาก หล่อเท่มากๆเลย เหมาะสมกับบทที่เขาเล่นน่ะ เรื่องมันสนุกจริง ๆ ดูเมื่อกี้เทรลเลอร์ไม่เพลียงพล้ำเลย จังหวะตลกจังหวะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอเคเป๊ะแล้วก็เล่าเรื่องความที่เป็นส่วนที่เป็นมาเฟียก็เล่าไปตรงนั้นก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคละงานของ Boss X เนาะก็การันตีความสามารถของเขาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถามว่าจะดูไหมอยากดูแล้วว่าอยากให้ถึงวันเสาร์ไวๆเออ พี่ใหญ่ น่า พี่ให ดู ญ่ น่าดู พี่ใหญ่ น่าดู เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่ คือมันเป็นซีรีส์จะเรียกว่าคอมเมดี้ก็ได้เนาะแต่ก็ไม่ใช่เป็นคอมเมดี้โบ๊ะบะอะ อืม เป็นคอ โอ้ มเม โห ดี้ฟีลที่มันใช้วัฒนธรรมในการเสพอะใช้ ใช่ ประ ใช่ สบการ ใช่ ณ์ร่วมในการเสพอะ ใช่ แล้วก็ เธอ จริง ๆ ตอนแรกเปิดมาแรก ๆ เลยตอนที่ปอนน่ะ พูดแบบลักษณะแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวก่อนขอตั้งตัวแป๊บหนึ่งยังไงนะ พอไปสัก2อ๋อคาแรคเตอร์โอ้ยคุณที ตลกป๊อปตลกมันตลกมีตลกโบ๊ะบะด้วย แล้วก็มันไม่ให้บอกว่าตลกซีวิลอย่างนี้ด้วยนะคือหมายความว่ามันแบบมันมีจังหวะที่มันโบ๊ะบะก็มี แล้วมันมีจังหวะที่มันแบบว่าต้องอาศัยประสบการณ์ร่วมก็มี คือมันมีแบบมันมีจะบอกว่าไงดีอ่ะมันมีความหลากหลายในความในมิติของการแสดง แล้วมันทำให้ผลลัพธ์ที่มันออกมา มันได้ความโบ๊ะบะด้วย ได้ความแบบตลกเชิงประสบการณ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วโอ้โหอ่ะมดเอาเมาส์ต่อขอโทษ ผมคิดว่าเป็นความชาญฉลาดในการใช้ความหล่อของปอนเรื่องเนี้ย คือเพราะว่าปอนเขาจะมีคาแรคเตอร์ของความผู้ดีหน่อยนะในความเป็นตัวเขาอะ อืม ก็เลยเอาจับเขามาเป็นมาเฟียแบบเจ้าพ่ออะคือมันเพิ่ ไฮ ม โซรวย มันบิดความหล่อความมาดของเขาขึ้นไปในมุมที่ ถ้าจะขำแบบขำตลกโบบะอย่างเดียวที่เป็นแบบไม่ใช่ไทป์เนี้ย ก็อาจจะไปไม่ถึง แต่ด้วยความที่เป็นไทป์นี้ แล้วมาแบบเกินจริงแบบฝันน่ะ มันเลยใช่ เข้าใจการวางคาแรคเตอร์ตัวละครดีอะแล้วดูชุดเชิ้ต สักลายหมาป่าอย่างเงี้ย น่ารักแบบ ใช่ เก่ง ใช่ แบบเก่งมากการวาง ด ตั น วละครเก่ง ดนตรีบทอันนี้บทออริจินอลไหมหรือเป็นนิยายมาก่อน เป็นนิยาย อ่า แต่พี่ไม่รู้ คือ ว่าลูก นิยาย พีช ก็ เป็นหรือเปล่านะ แต่ ดู ว่า แล้ว คือต คิ อ ด น ถึ นิ ง ยา อะ ย ไร เป็น รู้ป่ะการ์ตูนตาหวานอะ ใช่เพราะว่านางเล่นแบบมังงะ อืม วิธีการเล่นนางนางเล่นแบบมังงะ ใช่ นางจะเล่นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีตัวเบรกเหมือนเมื่อก่อนนะเราจะมีเรื่องหนึ่งที่เล่นแบบนี้ก็คือเรื่องชิราโทริเซโกะ เลโกะ เลโกะชิราโทริเลโกะเนี่ยหรอกปะ อารมณ์ ก นั้ ด น แล้ว เล แบบ ย คือแบบออกมาแล้ว แล้วก็ ตา หันมา เป็นแบบ แล้วก็ ตา เล่น เป็นดาวกระจาย โต แบบประมาณนั้นสนุกตลกแบบโอ้โหมีสติหน่อยคุณทีคือตลกมากตลกมากแล้วทำถึงแบบโอ้โหตายหาถึงแบบทุกคนเล่นดีหมดคือแบบคู่1คู่2คู่3ดีหมด แล้วนี่มี4คู่นะเห็นไหม อืม คู่1คู่2 ใช่ คู่1คือคู่หลักเนาะ ป ป อ อน น ภู ภู วิ วิ น นคู่2ก็คือ เอส วิลเลียม วิลเลียม วิลเลียมเอส no ก็ เอสวิลเลียม วิลเลียมเอส คู่3ก็จะเป็นแฟนพี่เหมือนกันเพอร์ซันตาเพอร์ซันตาแล้วก็คู่4ก็ลูกสาวน่ารักเอมมี่บอนนี่เห็นไหมน่ารักแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอ้แต่แล้วนี่แย่งพูดอีกแล้วเหรอเนี่ยพูดพอพูด ไม่ เชื่อ ปอ แต่ น ละ เอาเล โอย เค เดี๋ยวเนี่ยแหละเนี่ยมันเป็นคาแรคเตอร์ของช่องเราถ้าใครติดตามเรานะ เมื่อไหร่ที่แย่งกันคุยอย่างเงี้ยแสดงว่าดี ชอบ ชอบ ดีสนุกชอบ เพราะว่า ชอบ เอาเข้าจริง ก็ยั แล้ว ง ว่า คุย มันมีคือพี่ก็สงสัยนะว่ามันจะบิดไปประเด็นไหนต่อได้ถ้าสมมติมาทำต่อนะว่าซีซั่น2มันจะเป็นยังไงเรื่องจะเอาอะไรยังไงมาคุยอะไรเงี้ยมันการมาอยู่กัน
มันอยู่ในพื้นที่ของตระกูลเคียนลีอ่ะพี่เคียน อืม ตระกูลลีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีแบบ ถ้าไม่คนนี้ก็ต้องคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกมาถ้าอันดับหนึ่งไม่ล้มอะไรเงี้ยอันดับสองก็ขึ้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีเงื่อนไขอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันดับหนึ่งอันดับสองก็มีเงื่อนไขเหมือนกันก็คือหัวใจ ซึ่งก่อนหน้าเนี้ยเรื่องเนี้ยเขาให้ความรักบอกว่า ถ้ายูไม่รักเขาจริงก็มันก็จะแพ้ไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาก็ encourage นะคือครอบครัวเขาก็ encourage แต่ด้วยความเป็นครอบครัวมาเฟีย นี่คือครอบครัวมาเฟียนะเธอแอคชั่นมาเฟียนึกออกปะแต่ว่ามันมีซีนแอคชั่นมาเฟียที่พี่รู้สึกแบบโอ้โหบอลหล่อชิบหายหล่อตะโกนจำได้ไหมตอนที่ในเทรลเลอร์ที่เขาปิดหูอะแล้วตอนซีรีส์จริงอะโอ้โหบอลเท่เท่เท่แบบโอ้โหเท่หล่อเพราะว่ามันมีวิธีการเล่นของภูวินที่เข้าไปแบบวิชอัพทำให้ตัวละครและบริบทรอบข้างคือกลายมาเป็นแบบ โอ้ you are my hero อ่ะ you are protector อ่ะแบบอย่างนั้นน่ะจริงๆคือแบบเล่นแบบแล้วเอาบอกตามตรงนะก่อนหน้าเนี้ยพี่ก็จะกังขานิดหน่อยกับวิธีการแสดงของปอนนะอันนี้คุยกันตามตรง จริง แต่เรื่องเนี้ยโอ้โหป๊อปเปิด ดีงาม โฟล์ชา จริ ร์ต ง เลยอ่ะพี่เปิดโฟล์ชาร์ตเลยให้แบบว่าสปอนเลิศวิธีการเล่นคือก้าวกระโดดมาก แล้วก็มันเห็นแล้วอ่ะว่าความเข้าใจของนักแสดงที่มีต่อศาสตร์และศิลป์ของศิลปะการแสดงมันเป็นอย่างไร แล้วแพชชั่นที่เขานำเสนอออกมาหลังจากที่เขาสัมผัสกับศิลปะจริง ๆ เรื่องการแสดงแล้วอ่ะเขาเคี่ยวกรำยังไงอะไรเงี้ยเขาไปทำกันบ้านมาขนาดไหนเขามานำเสนอให้เราในเห็นแบบรูปแบบเนี้ยกว่ามันจะมาขนาดนี้ได้อ่ะมันต้องยังไงอะไรเงี้ยโคตรจะดีเลย และในขณะที่ภูวินเองอ่ะด้วยความที่น้องคือในคาแรคเตอร์มีความเป็นลูกพีชแต่มันจะเป็นผู้ชายอบอุ่นแบบอบอุ่นมากอ่ะอบอุ่นมากจนทำให้หัวใจของคนหนึ่งที่มันขาดหายมาโดยตลอดอ่ะกลายมาเป็นแบบสมบูรณ์แล้วคอมพลีทได้อ่ะแล้วรอยยิ้มของภูวินเห็นไหมเนื้อออกมาแล้ววิธีการแบบเล่นแบบว่าตัวไหลอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เรา ตัว รู้ เล็ สึ ก กแบบ ตัวน้อย โอ้แบบใจมันไหลตามแล้วคือเข้าใจอ่ะว่าทำไมคนอย่างแบบธีรกิจเคียนลีเขาถึงแบบไปเหลวเพราะคนเนี้ยเดี๋ยวออกป้าคือแบบโหแล้วคือแบบภูวินเล่นแบบโอ้โหเล่นใหญ่แบบเล่นเป็นแบบว่าเป็นสายน้ำที่ประคองก้านบัวอย่างปอนอ่ะ เข้าใจพี่ไหมคือแบบโอ้โหที่สุด แบบโอ้โหเขาไม่ได้เป็นซัพพอร์เตอร์แบบที่เป็นซัพพอร์เตอร์นะเขาเป็น แบบ leading ที่แบบสามารถซัพพอร์ตได้อะที่ เป็ แบบ น เขาดึงกันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันคนละคาแรคเตอร์กันเลยโดยสิ้นเชิงนึกออกปะคนหนึ่งเล่นแบบมังงะสุดๆมังงะเลยอ่ะเล่นแบบว่า over exaggerate สุดๆอะไรเงี้ยแต่อีกคนหนึ่งคือเล่นแบบ completely human being คือเล่นด้วยหัวใจแบบอบอุ่น มนุษย์กอดคือกอดอะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกมาว่าถ้าภูวินอุ้มแมวแล้วแบบแมวมันจะเหลวในมือภูวินนะอารมณ์แบบหนังนั้นน่ะเรื่องออกมา คือภูวินสามารถเล่นแบบนั้นได้อ่ะกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วนับภาษาอะไรกับหัวใจอย่างธีรกิจเคียรีของปอนโอ้โหมันแบบ แล้วลีลาที่ปอนแบบให้กับเรื่องที่ผ่านมานะ โอ้โหเลิศโอ้ตายแล้วฉันพูดยาวมากเยอะมากเล ดี ยตาย ดี แล้ว แล้ว เพราะว่าถึงยังไงถ้าจะทำไงพี่ปันก็ต้องมาเล่าให้ปอฟังก่อน ถ้าเกิดดู รี ไม่ทั แคน ป นะ ถือว่าเป็นการรีแคปไปด้วยใน รี ตัว แค แล้ว ป กัน ไป นะ ได้ ด้ว เป็ ย น ใน รีแคปไปด้วย จะต้องไปดูกันเรื่อง สำ ข หรั อบ ง ปอ รีแคป ที่ ไป ยัง หน่อย ไม่ได้ดูนะ พอฟังจากของพี่ปอนมาเพราะว่าซีซั่น2เขาก็แอดเรื่องของการชิงตำแหน่ง อ่า ผู้นำมาเฟียของ แต่ไม่รู้ว่าโดนหลอก ข หรือเปล่า อะ นะ เอ ฉันบอกก่อน อืม ว่าคุณเอกเขาก็ไล่แรงอยู่นะเรื่อง เอ นั้น เราไม่รู้แต่ว่าปอก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกิดซีซั่นแรกมันเป็นเหมือนกับว่าการสอนมาเฟียให้รู้จักรักใช่ป่ะอันเนี้ยรู้จักรักแล้วมีคู่แล้วต้องรู้จักโปรเทคคนรักยังไงอะไรเงี้ยใช่ป่ะแล้วมันจะต้องมีตำแหน่งที่จะต้องอ่ะคาดหวังว่า ถ้าไม่โดน เมื่อ หล วา อน ก อย่าง นะ เงี้ยเหรอ อ่า อืม เห็นไหมล่ะก็ต้องมีแบบการโปรเทคมันก็จะต้องมีแบบ เอ้ยหลอกขึ้นไปอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ แล้ว อยาก มันก็อาจจะเพิ่มฟีลลิ่งและน้ำหนัก ให้คือปกติซีซั่น2เนี่ยมันต้องมีเนื้อหาที่คมที่เข้มข้นมากขึ้น อืม ซึ่งเอาตรงนี้เข้ามา ใช่ ใส่ป๊อบคิดว่ามันก็เป็นเนื้อหาที่แบบเล่นอะไรได้เยอะดี อื อื มอื ม มอืม สรุปเราคือ ส่ว เรา นตัว จะ ก็อยาก ทำรี เขี แอย น คใช่ไหม ต้องทำสิต้องทำเพราะว่า ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องถือ น้ ว่า อง คลิปนี้เป็นเทียบเชิญคุณเอกเลยสิ อุ้ยอย่า ใช่ เพิ่ง เท่ไปเลยดุงเดี๋ยวเพิ่งแต่บอกว่าเราเคยเรียกเรื่องงานคุณเอกมาหลายเรื่องกันเนาะ หนึ่ง อย่างน้อย2 เรื่องแล้วแล้วก็แบบว่าเรื่องเนี้ย
อยากทำแล้วก็อยากดูจริงๆอยากดูจริงๆ อืแล้วก็ ม มันเป็นเรื่องความท้าทายของซีซั่น2เนี่ยของไทยด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ซีซั่น2มันมีคำสาปเพราะว่าละครไทยซีรีส์ไทยมักไม่ได้เตรียมตัวรับความสำเร็จ เพราะฉะนั้นซีซั่น2ไม่ได้เตรียมเอาไว้ก่อน ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนแล้วคราวนี้ปุ๊บเนี่ยมักจะ drop ในซีซั่น2แต่คิดว่าเรื่องนี้เท่าที่เราดูจากเทรลเลอร์เมื่อกี้น่าจะเอาอยู่ละเพราะว่าอารมณ์มันถีบขึ้นไปได้อยู่อย่างที่ป๊อปว่านะถ้าเกิดว่าซีซั่น2มันไม่มีอะไรที่มันทำให้คนอยากติดตามถ้ามันเล่นแบบซ้ำๆไปแบบเดิมมันก็ถึงแม้ว่าจะเป็นคาแรคเตอร์เขาก็ตามแต่มันไม่มีอะไรใหม่ปุ๊บเนี่ยมันคนดูก็จะรู้สึกแบบมันก็ธรรมดาไม่เห็นดีแตกต่างกันเลยอย่างเงี้ยอยากดูการผูกเรื่องเพิ่มด้วยว่าเป็นยังไงไม่ให้เกิดเป็นอาถรรพ์ซีซั่น2อะไรอย่างเงี้ยตายแล้วนี่คือวันพี่แบบว่ามีภาพในหัวเยอะขึ้นมากเลยนะเพราะตอนนี้คือบอกว่าด้วยความที่ปอมภูวินไปเหมือนแบบมีแฟนมีตที่แบบต่างประเทศเนี่ยหรอกปะเพราะมันจะมีแบบกิจกรรมหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วมีการแบบว่ามันจะมีเขาเอาซีนในซีรีส์นะมันเอาเป็นซีนแบบว่าไปถ่ายที่แบบไปถ่ายทำตอนที่ทำแบบ GMM 2026มันใหญ่มากเนกออกไหมทุกคน แล้วก็แบบว่าเอาแบบว่าธีรกิจเคียนลีขึ้นมาเป็นแบบว่า GMMT ที่แปลว่า THWE T แล้วก็ V เนี่ยว่าเป็นของธีรกิจเป็นของพี่เคียนเธอแล้วเนี่ยเขาไปถ่ายถึงต่างประเทศฉันว่ามันต้องมีซีนแบบนี้มาใส่นึกว่ามันคือนึกขยายภาพความใหญ่โตของอาณาจักรเขาขึ้นไปอีกนึกออกว่า ใช่ใช่ อะไรแบบ ต้อง นี้ ต้องบรีฟนิดนึงว่าในซีซั่นที่1เขาจบด้วยการที่ว่าคุณเคียนทีเราเนี่ยไปซื้อ GMMTV นะไปซื้อ อ๋อ GMMTV เพราะว่าภูวินในเรื่องเป็นช่างภาพทำงานในวง ก็ การ มี สื่อ มีวงการสื่อของวงการสื่อต้องไปดูสนุก ซื้อ แบ กับบ สื่อ สนุกมากสนุกแบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่คือ อืม แบบว่ามันสเต็ปอัพเนาะมันก็จะต้อง หล่ กลาย อ มาเป็น เจ้า แบบ พ่อใส่ เออ เปย์ เออ เล่นใหญ่ เอ จริง อ จริงจริง ที่ ต้ ทุ อก ง คน ดู อยากจะมีในชีวิตงี้ใช่ไหม ถูกต้อง รวมหม อิ ด จฉาน้อง เบ็ดเสร็จ ภูมิ แล้ว เบาๆเลย จริง รวมหมด ทำบุญ เบ็ด มา เสร็ ด้ จ วย แล้ว อะ แบ ไร บว่า ชาติที่แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ปะ อืม ถ้าเป็นซีรีส์เกาหลีก็ต้องบอกว่าไปรบเพื่อชาติมาอย่างงี้ อืม แรงมากเนี่ยทุกคนดูดิคือแบบที่รวมกันมาไม่เกิน7 นาทีแต่เราพูดกันเยอะมากเลยแสดงว่ามันสนุกแล้วมันแบบว่าคนค่ากับการทำใช่ไหม ใช่ ด้วยจังหวะที่ดีด้วยเพราะว่าเราทำกัน3 เรื่องแล้วจบแล้ว2 เรื่องไงเราก็เลยมีเวลาพอดีจังหวะลงตัวด้วยแหละ ก็ลองดูนะจ๊ะแล้วก็เธอที่เป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นปอนพูเวนนะหรือว่าวิลเลียมเอสนะหรือว่าเพอร์ซันต้าหรือว่าเอมมี่บอนนี่นะจ๊ะก็ฝากช่องปากีชาแนลด้วยถือว่าเป็นน้องใหม่ในการรีแอคผลงานของลูกๆของเธอนะจ๊ะฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถสนับสนุนพวกเราได้นะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR code นี้นะครับหรือว่า เชิ การ ญมาเฟียใส่พวกเราเลยค่ะ บุ้งเลยโชว์รวยเลยจัดไปนะหรือว่าจะเป็นการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์กันมาแต่นี่เราขอบคุณมากนะจ๊ะแล้วก็ถ้าจะเอาคลิปเราลงไปในแพลตฟอร์มอื่นๆใดๆก็ฝากนิดนึงนะครับติดแฮชแท็กปากที่ชาแนลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ตามแต่นะจ๊ะฝากด้วยเราจะพูดคุยกันในแพลตฟอร์มนั้นๆด้วยกันนะครับโอเควันนี้พวกเรา3 คนคงต้องลากันแล้วครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากไปเลยจ้ะวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย